ปรับสรีระให้ตรงก่อนทำยังไงก็ได้ให้พี่รู้สึกว่าไม่งอนะโอเคใช่อันนี้ก็แอนจะได้แค่นี้ให้ตรงมันที่แพงที่ไม่ต้องขึ้นเองที่เอามือวางข้างลำตัวเราจะให้ชินกับการบาลานซ์ขาผมเป็นคนคอนโทรลน้ำหนักลงที่เท้าผมตลอดเวลาต้องไว้ใจดีครับโอเคตอนนี้มือมาถูกต้องยืดหายใจดีครับเยี่ยมเลยผมรู้สึกเบามากผมรู้สึกว่าบาลานซ์เลยบาลานซ์ได้แล้วที่ปล่อยมือได้เลยที่ต้องไว้ใจนั่นแหละที่ต้องไว้ใจที่คอนโทรลตัวเองไม่ต้องสนใจผมว่าผมจะหนักหรือเปล่าผมจะค่อยๆผมเป็นคนคอนโทรลผมจะเป็นคนกระโดดขาขึ้นขาลงได้ที่อยู่ได้สมมติที่ยกตัวขึ้นผมก็จะช่วยกระโดดขาไปข้างหลังด้วยเยอะไปโอเคอยู่นี่ไปแล้วอันนี้มันไม่ลงตรงนี้ไปตามไปนะสูงที่ดูกระโดดตัวที่แอนขึ้นไปมันดูแบบแค่นี้ก่อนเอาขาหนึ่งข้างช้าที่สุดได้ขาข้างนั้นก็ได้ไม่ไหว ได้ค่ะสวยค่ะไม่ไหวได้มือจะลงเอามือข้างเห็นไม่เป็นไรครับมันรู้สึกถูกต้องเริ่มชินแล้วมีน้ำหนักมาเลยถูกต้องยืดมือมาถูกต้องเนี่ยอยู่นี่ค่อยๆยืดตัวเป็นงานช้าๆยืดตัวขาไม่ต้องขึ้นแล้วยืดแต่ขึ้นมายืดตัวขึ้นมาผมช่วยดันขึ้นมาเบาไหมเบาโอเคสวยอยู่ตรงนี้สบายนะดีครับเยี่ยมเลยครับผมจะค่อยๆย่อขาไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวใช่ถูกต้องที่อยู่ที่เดิมใช่ถูกต้องที่ต้องไว้ใจผมนะเนี่ยไม่หล่นมันอาจจะเอ็นนิดนึงแต่ผมปรับขาได้มันเพลงนะครับไปไหนเพลงได้หรอมันจะเบาสวยค่ะเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยค่ะมันต้องโคตรขา ไม่ไหวจะช้าเลยนอนหลับมันจะสกิลกิน